สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลองกล้องตัวนี้ครับ Yashica Max 124มาดูกันว่ารูปจะเป็นยังไงครับไปกันเลยตอนนี้ฟิล์มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปล้างที่ร้านในตลาดพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับว่าจะใช้กล้องอะไรแล้วก็ใช้ฟิล์มอะไรครับเจอกันครับบาย